อยู่กับอายแค่เฮ็ดตามหน้าที่แต่ใจนี้ติจักเม่นอยู่มองได้อ้อมกอดเก่าๆที่เคยอยากใส่ยังจำเป็นกับเจ้าบ่ถ้ามียังเว้าก็บอกอายโลดเด้อถ้าใจมันเผลอหาส่วนกลับบ่พอเจ็บสิอดเอาสิเศร้าคิดต่อกับคำว่าสวัสดีครับมิตรหมอแคนแฟนหมอลำทุกๆท่านครับผมสวัสดีแฟนๆนะครับเบียร์พร้อมพงครับมาถ่ายทำ MV ชื่องานเพลงฮักอยู่วันนี้รับเกียรติเป็นพระเอก MV เป็นคนขับแท็กซี่ครับคำว่าฮักอยู่ในเพลงนี้จะเป็นในแนวไหนต้องรอติดตามกันนะครับผมอันนี้คือรถประจำกายของเรานะครับผมใน MV เพลงนี้เป็นแท็กซี่ที่แบบซื้อมาใหม่แล้วก็เป็นความภาคภูมิใจมากๆเอาพวงมาลัยมาคล้องเพื่อเป็นแบบสิริมงคลหน่อยนึงก่อนจะขับไปแล้วทีนี้แฟนเราก็แบบยินดีด้วยอะไรประมาณนี้ครับแฟนแอบนอกใจโดยที่เราไม่รู้เรื่องเลยว่าแบบทั้งที่แบบเราอยู่ด้วยกันตลอดเพลงไหนก็ไม่มีวันสมหวังขับแท็กซี่เขาก็มีคนใหม่อีกอยู่ดีที่แปลว่าบ่หักแล้วหักที่แตกคือแก้วบ่มีวันคือเก่าสวัสดีค่ะชื่อนิ้งค่ะครับผมนิ้งนะไม่ใช่นิ่งนะครับไม่นิ่งเลยดื้อ ดื้อมากซีนนี้มีดราม่าครับผมพ่วงกับแบบบีฟสุดๆเลยเรากลัวว่าเราจะเสียเขาไปทั้งที่รู้ว่ายังไงก็ต้องเสียเขาไปอย่างแน่นอนแต่ด้วยความกลัวอยากจะให้เขาอยู่ด้วยอย่างนี้นานๆจังเลยพอคิดถึงสิ่งที่เขาเคยทำให้เราเครื่องดื่มที่เขาเคยซื้อให้เราก่อนที่เราไปทำงานผ้าที่เขาเคยขึ้นมาที่ดาดฟ้าแล้วก็มาเก็บแล้วก็มาหยอกมาเล่นกับเราแต่ตอนนี้ทุกอย่างมันเริ่มหายไปมันก็เลยก่อให้เกิดเป็นฟิลที่แบบอารมณ์ที่แบบต้องร้องไห้อยู่กับอายแค่เฮ็ดตามหน้าที่แต่ใจนี้ติจักเม่นอยู่มองได้อ้อมกอดเก่าๆที่เคยอยากใส่ยังจำเป็นกับเจ้าบ่ถ้ามียังเว้าก็บอกอายโลดเด้อถ้าใจมันเผลอหาส่วนกลับบ่พอเจ็บสิอดเอาสิเศร้าคิดต่อกับคำว่าอยู่พระเอกอะรู้อยู่แล้วว่านางเอกอะนอกใจแต่ว่าจะทำยังไงก็ได้ให้เขาอะไม่รู้ว่าเราอะเจ็บอยู่ข้างในแสนดีมากเลยพี่เบียร์แล้วเรามาตามเขานะครับ MV นี้คือพี่เบียร์แล้วก็ทุกคนเนี่ยทุ่มเทมากๆตอนนี้เวลาได้ประมาณ5 ทุ่มแล้วครับผมกองของเราก็ยังคงดำเนินการถ่ายทำกันต่ออย่างไม่สุดสิ้นครับผมยังไม่สิ้นสุดเลยน้ำตาก็ท่วมจอไปแล้ว3 รอบครับถึงเวลานี้นะครับผมก็สู้มาตั้งนานแล้วนะครับผมก็ตอนนี้ก็เหนื่อยมากๆแล้วครับผมนะฮะเราร้องไห้มาทั้งวันเลยนะครับวันนี้นะครับค่อนข้างที่จะเป็น MV ที่แบบซีนแบบอารมณ์เยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับผมแฟนๆก็อย่าลืมนะครับให้กำลังใจกับเบียร์ด้วยนะครับเพลงนี้อกหักอีกแล้วครับท่านผู้ชมอย่าลืมฟังให้เบียร์กันเยอะๆนะครับผมเจ็บสิอดเอาสิเศร้าคิดต่อกับคำว่าหักอยู่